ร้อยครับผมเต่าตุ๊กแกฮะใช่ครับขอบคุณครับลองจับดิหัวมันกระดึบอยู่อะเฮ้ยไม่ดึบแล้วมั้งดูตาบอกเลยหวานอร่อยมากไม่ต้องการปวดด้วยไม่เหลือแล้วหมดแล้วเอาวันนี้เลยเอาหมดแล้วนี่เหรอนี่ไหมไม่รู้อ่ะมันจะรู้สึกไงเขามีใช่เมื่อวานเฮ้ยอ๋อยังอยู่พันอ้าวปล่อยไปไม่เป็นไรครับติดปลาหมดข้อมูลนะใช่มาด้วยมันไม่ยุ่งของนนของกูตัดปลาแบบนี้มิดไปเลยของกูสีเขียวของกูไม่ต้องดึงนะเยแค่มีปลาว่ะปลาก่อนมีดูไหมโอ้โฉมอ่ะโอ้ใจเย็นนะของกูสีเขียวอ่ะเห็นรูปพี่โอ้ยอยากได้โด่งไงได้จริงวะได้ใหญ่กว่านี้ครับเอาอีกแล้วเนี่ยที่ไหนก็ดีไซน์แดงเราบอกใครพอดีนะตัวเนี่ยเขาบอกเก๋าอ่ะเก๋าดิเก่งไงโอ้โหกินตังค์เลยไอ้โซ่ได้ขออีกรูปนึงเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับได้โต๊ะครับสายนี้หายากมากครับปลาเนื้อดีครับสุดยอดครับครับผมตลาดเย็นตลาดเช้ามีขายไปเชื่อเดินดูได้คืนนี้ฮะครับคืนนี้ถ้ากลับฝั่งไม่พี่เล่นไหมไม่เล่นจับเดียวเลยเดี๋ยวถ่ายก่อนเหลือแค่เดียวครับเหลือแค่นี้แค่เดียวครับ
นายมาเกี่ยวเองนาย เฮ้ย โอเคครับโอเคครับเอาหัว โอ้ โอ้โคตรอินทรี โห ย์อะ โอ้โหโคตรใหญ่ ไม่เป็นไรครับได้อยู่ อืม เออ ได้จนได้ครับ ตัวเท่า โอ้ ขาเลย ใหญ่กว่านายวะ เนี่ย อย่าไม่เอา อยู่ตรงนี้ เดี๋ยว เลย วัดสีครับ ได้หมดแล้ว ได้ใหญ่ได้โตครับ ทีนี่หมดรอบ ครับผมเอาจนได้ตัวนี้ใช่ไหมครับลูกพี่ที่ดิน เป็นยาวเท่าขาเลย ครับผม โอ้โห เอาหัว ขับหางขับหาง ครับผมจับหางครับ เอาเลยพี่ นี่ครับลูกนายเดี๋ยวผม แม้ยังเปลี่ยนไหมที่เธอจะเปลี่ยนความสัมพันธ์แม้จะอย่างไรแต่ใจเธอยังไม่รับฟังฉันขอดิ้นรนต่อไปตราบที่หัวใจไว้วันจะทำทุกทาง ไม่โดดแรงนะเออ ไอ้ที่ฟิวบอกปลาโดดก็คือไอ้ตัวเนี้ยเอาละยอด ได้กินสักที เออ ได้กินสักที มันดิ้นแรง สาม 3